วัสดีค่ะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะเราหายไปข้ามปีก็ไปตัดคลิปเนี่ยแหละค่ะก็ต้องขอโทษด้วยที่ใช้เวลานานตอนนี้เราจะพาคุณออกเดินทางจากโอซาก้านะคะไปยังเมืองหลวงเก่าที่เราขอเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของใบไม้เปลี่ยนสีของญี่ปุ่นก็ว่าได้นั่นก็คือเกียวโตนะคะและแน่นอนเราไม่ได้ไปแค่ตามหาใบไม้อย่างเดียวเรายังไปตามหาอาหารอร่อยๆในเกียวโตอีกเพียบเลยนะไฮไลท์ก็น่าจะเป็นบุฟเฟ่ขาปูกลางเมืองเกียวโตเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วออกไปเที่ยวกับวัยรุ่นคันไซที่เกียวโตกันเลยค่ะเราออกเดินทางกันแต่เช้านะคะทริกอย่างหนึ่งของการไปตามล่าหาใบไม้เปลี่ยนสีก็คือถ้ายิ่งสายหรือบ่ายเนี่ยคนมันจะเยอะนะคะเราก็ออกเดินทางจากโอซาก้านะคะมุ่งหน้าไปยังจุดหมายแรกของเราในเกียวโตนั่นก็คืออาราชิยาม่าค่ะ ตอนแรกที่เราจะมาอาราชิยาม่าเราตั้งใจจะนั่งรถไฟสายซางะนะคะซึ่งเป็นรถไฟสายโรแมนติกชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามแต่ปรากฏว่าพอเขาเปิดจอง5นาทีเต็มแล้วค่ะเราจองไม่ทันก็เลยอดไปแต่ไม่เป็นไรนะคะอาราชิยาม่ายังมีจุดชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆอีกเพียบให้เราได้ไปค้นพบแน่นอนวัดแรกที่เรามานะคะก็คือวัดนิโซนินซึ่งเขามีที่จอดรถบริการให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับคนที่มาวัดนี้ เนื่องจากเวลาเรามีจำกัดนะคะเราก็เลยจะแบ่งเป็น2ทีมทีมหนึ่งจะเที่ยววัดนิโซนินและอีกทีมหนึ่งก็คือเรานั่นแหละจะไปเที่ยววัดที่เดินไปจากนิโซนินแค่5นาทีนั่นคือโจจักโคจิค่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมวัยรุ่นคันไซเที่ยววัดนิโซนินกันก่อนนะคะวัดนี้ทางเดินมันจะชันน้อยกว่านะก็เลยให้วัยรุ่นมาเที่ยววัดนี้ค่ะใบไม้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ข้างหน้าเขาบอกว่าวันอะไรที่นะ26ใบไม้วันที่เพิ่งเปลี่ยน26วันที่26ที่ผ่านมาเองวันนี้วันที่เท่าไหร่2 วันจ๊ะ2วันที่282 วันทีมนี้เขาขิงเรามากเลยนะคะเพราะว่าวัดอะเขียนป้ายไว้ว่าใบไม้เปลี่ยนสีพีกเมื่อวันที่26พฤศจิซึ่งเขาได้มาวันที่28พฤศจิเกือบจะตรงพีกเลยนั่นเอง วัดนิโซนินเนี่ยเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่9นะคะเป็นคำบัญชาของจักรพรรดิซางะซึ่งพระองค์เป็นผู้ที่หลงใหลในธรรมชาติอันสวยงามของอาราชิยาม่าแล้วก็พัฒนาอาราชิยาม่าขึ้นมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญพักผ่อนของราชสำนักในสมัยเฮอันขอตัดภาพมาทางเรานะคะตอนนี้เรากำลังจะเดินจากที่จอดรถวัดนิโซนินไปที่โจจักโคจิเห็นทางเดินแล้วเราว่าก็สู้ได้อยู่นะ ถ้าใครจะมาเที่ยววัดโจจักโคจินะคะไม่ได้จอดรถใกล้ๆแบบเราก็เดินถึงได้นะจากสถานีรถไฟอาราชิยาม่าหรือว่าโทราโกอาราชิยาม่ามีระยะทางประมาณ1กิโลค่ะจ่ายค่าเข้า500เยนเป็นค่าบำรุงวัดแล้วเราก็จะได้ไปชมความงามของใบไม้เปลี่ยนสีที่โจจักโคจิกันแล้วค่ะที่ต้องแยกมาคนเดียวเพราะวัดนี้นี่บันไดเยอะหน่อยค่ะ วัดโจจักโคจิถ้าไปเทียบกับวัดนิโซนินในแง่ของความเก่าแก่แล้วก็จะพบว่าโจจักโคจิเป็นวัดที่ใหม่กว่านะคะเขาเพิ่งสร้างมาในศตวรรษที่13ถึงแม้จะเป็นวัดพุทธเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เป็นคนละนิกายนะคะเราว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่นี่ก็สวยมากนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบต้นไม้มันอัดแน่นน่ะใบไม้มันสวยงามมากๆแล้วมีหลากสีมากทั้งสีเหลืองสีส้มสีแดงนะคะแล้วเราเดินไปแล้วยังเจอกับป่าไผ่ในวัดนี้ด้วยต้นไผ่ก็จะเพิ่มสีเขียวตัดเข้ามากับสีแดงสีส้มสีเหลืองที่มันเป็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยงาม colorful มากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยววัดโจจักโคจิอย่าลืมเดินมาให้ถึงเจดีย์2ชั้นตรงนี้นะคะเพราะเขาจัดเป็นทรัพย์สินโบราณสำคัญอันหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะจากเจดีย์2ชั้นนะคะเราจะเดินออกจากวัดกันแล้วแต่เราว่าทางลงเนี่ยทางออกเป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่เราชอบวิวนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนอุโมงค์เมเปิล2ข้างแล้วก็ยังมีสีเขียวๆของมอสขนาบตัวเราตลอดเส้นทางเลย ดีใจจริงๆนะคะที่วันนี้ได้มาวัดโจจักโคจิแห่งนี้
อันนี้ถ่ายมาให้ดูนะคะว่าหลัง 10 โมงถนนสายหลักของอาราชิยาม่าจะเปิดเป็น one way นะ การวนจากนิโซนินไปที่วัดเทนริวจิของเราก็เลยลำบากยากขึ้นนิดนึงค่ะ ก็ต้องเปิด Google แล้วก็หาทางกันหน่อย เทนริวจินะคะ วัดดังของที่นี่เหมือนกันเป็นมรดกโลก เนี่ยถึงแล้วอยู่ วัดเทนริวจินั่นนะคะ ทั้งด้วยทำเลที่ตั้ง แล้วก็ด้วยความสำคัญของเขาเนี่ย ถือว่าเขาเป็นหัวใจของอาราชิยาม่าแห่งหนึ่งก็ว่าได้ นอกจากเขาจะได้รับมรดกโลกจากยูเนสโกแล้ว เขามีที่จอดใหญ่ด้วยค่ะ เราก็เลยมาจอดที่นี่แหละ ค่าจอดรถที่นี่คิดเป็นรายวัน 1,000 เยนต่อวันค่ะ แค่ใบไม้เปลี่ยนสีตรงที่จอดรถก็ทำให้เราหยุดถ่ายรูปได้อยู่นานเลยนะคะ จากวัดเทนริวจิเราจะสามารถเดินไปเที่ยวที่ต่างๆของอาราชิยาม่าได้เรียกว่าที่นี่แทบจะเป็นเซ็นเตอร์เป็นศูนย์กลางเลยนะคะ ของเราเนี่ยเราเลือกที่จะเดินไปร้านอาหารวิวหลักล้านก่อน เขาบอกว่าเป็นร้านโซบะที่เราจะมองเห็นสะพานโทเคสึเคียวทอดข้ามแม่น้ำโฮสุเป็นวิวซิกเนเจอร์ของอาราชิยาม่าเลยนะ เมื่อเดินมาถึงริมแม่น้ำโฮสุเราก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเราใกล้จะถึงร้านกันแล้ว ร้านนี้เขาเปิด 10 โมงครึ่งนะคะ เราก็เดินมาถึงหน้าร้านตอน 11 โมงกะว่าเป็นเวลาที่คนก็น่าจะยังไม่ค่อยกินอาหารเที่ยงกันมากนะแนะนำนะคะก็คือร้านนี้ฮิตมากนะ ให้มาจองคิวก่อนได้เลย อย่างเราเนี่ยมาถึง 11 โมงได้คิวตอนเที่ยง 40 แล้วก็มาจองคิวแล้วก็ไปเดินเที่ยวอะไรได้ อยากจะทานร้านอร่อยในญี่ปุ่นมันจะต้องทำใจกับการรอคิวนะคะยังดีที่ร้านนี้เขาไม่ต้องยืนรอคิวด้วยตัวเองนะคะ เรามาจองแล้วก็สามารถเดินไปที่อื่นได้ เราก็เลยเดินชมวิวสวยๆของอาราชิยาม่าก่อน แล้วก็ไปหาขนมรองท้องกันนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทานโซบะกันค่ะน่าจะ3ไปชิมค่ะอันนี้มีขนมให้ชิมฟรีอร่อยดีเหมือนกันค่ะเหมือนเป็นคุกกี้บิสกิตแล้วก็สอดไส้ครีมชาเขียวเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมมาเกียวโตแล้วถึงมีร้านชาเขียวร้านขนมชาเขียวเยอะมากๆเลยตอนแรกก็แค่คิดว่าสงสัยเพราะเขาอยู่ใกล้กับเมืองอุจิแหล่งชาชั้นดีเพียงเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเกียวโตเคยเป็นเมืองหลวงเก่าแก่มากกว่าเป็นพันปีนะคะเขาบอกว่าวัฒนธรรมการดื่มชากินชาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่วัดตั้งแต่ราชสำนักของสมัยนู้นมันก็เลยผูกพันกับการกินของชาวเกียวโตแล้วก็กลายมาเป็นร้านชาเขียวร้านขนมชาเขียวมากมายอย่างร้านนี้นะคะเขาดังคุกกี้ชาเขียวดังมากๆเลยนะเราเห็นเขามีคนมาซื้อแบบโกยกันเป็นคนละ10 กล่องเลยแล้วก็มีขายที่สนามบินด้วยค่ะแต่ว่าวันนี้เราขอมาลองเมนูที่มีที่ร้านนี้เท่านั้นนั่นก็คือไอแคร์ไอติมชาเขียวแต่ตอนนี้เขามีตกแต่งเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมีใบไม้แดงมาให้ด้วยนะคะในตรอกเดียวกันกับร้านไอติมค่ะอย่าลืมเป็นโคซองไทยากิปลาเจ้าดังนี่เจ้านี้ถ้าการกินชาเขียวเป็นวัฒนธรรมของคนรวยไฮโซในวัดในวังถั่วแดงก็จะเป็นตรงกันข้ามกันค่ะจะเป็นความเรียบง่ายเป็นความการกินในชีวิตประจำวันเดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารขนมของชาวบ้านกันบ้างนะคะของเขาจะเป็นเหมือนเนื้อเค้กนะคะแล้วก็ข้างในไส้ถั่วแดงของเราใส่เนยด้วยการใส่เนยเข้ามาในขนมนี้ก็เพิ่มความเค็มมันให้ขนมนะคะแต่ก็ต้องระวังเพราะเนยมันจะร้อนมากแล้วก็ละลายไหลเยิ้มเลอะได้อาราชิยาม่าโกเมโยโกโชโยโกโชก็เหมือนตรอกอะไรสักอย่างนะคะมีผู้สูงอายุเล็งไอติมไว้ไม่แน่ใจร้านนี้หรือเปล่าไอติมเอแคร์ชาเขียวตะกี้ยังไม่สะใจวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นขอมาจัดซอฟต์เสิร์ฟชาเขียวกันอีกคนละ1 อันโอเคค่ะเอากระต่ายเป็นช้อน
การกินไอติมคล่องแคล่วว่องไว นี่ใช้ได้ไหมคะ ไอติมเข้มข้นไหมคะอันขนมรองท้องกันนิดหน่อยแล้ว ได้เวลาไปกินอาหารหลักกันแล้วค่ะจริงต้องนั่งเคาน์เตอร์ถึงจะได้วิวนะคะ แต่เราได้เป็นโต๊ะก็โอเค มาถึงเที่ยง 30 ก็ได้คิวเลย ดูเมนูกันลันช์เซตเขาก็ดังเป็นร้านโซบะค่ะ มีโซบะเฉยๆโซบะกับเทมปุระอะไรอย่างนี้ อันนี้จะเป็นโซบะเย็นเนาะ เมนูที่นี่ก็เรียบง่ายนะคะ ก็คือมีโซบะจะเป็นร้อนหรือเย็น แล้วก็กินคู่กับอะไรปลาเนื้อหรือว่าเทมปุระของเราสั่งเป็นโซบะเย็นกับเนื้อนะคะอันนี้มีไชเท้าแล้วก็เนื้อน่าจะต้องคลุกให้เข้ากันน้ำจะได้หวานๆเป็นไง ชิมโรดเส้นโซบะเนี่ยมันทำมาจากต้นโซบะนะคะหรือว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือบัควีทมันไม่ใช่ข้าวสาลีนะคะมันก็จะทำให้เส้นเนี้ยมันมีสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะส่วนตัวเราชอบทานเป็นโซบะเย็นนะคะเพราะว่าเราว่าเส้นโซบะที่มันเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็จุ่มลงไปในซอสพอน้ำซุปน้ำซอสมันเคลือบเส้นเนี่ยมันอร่อยมากๆเลยเขาทำโซบะทั้งเย็นทั้งร้อนได้ดีนะคะแต่ว่าวันนี้เสียดายเราไม่ได้โต๊ะริมหน้าต่างนะเพราะงั้นเราก็จะได้เห็นวิวนี้กินโซบะไปด้วยดูวิวไปด้วยฟินกว่านี้แน่นอนก่อนออกจากอาราชิยาม่าเราก็ไปเที่ยววัดเทนริวจิกันหน่อยค่ะเขามีความสำคัญแน่นอนเป็นวัดนิกายเซนอันดับหนึ่งของเกียวโตเลยก็ว่าได้ Four down please Four down ผู้ใหญ่500เยนนะคะเด็ก300ชื่อของวัดเทนริวเนี่ยแปลว่ามังกรสวรรค์นะคะตำนานก็เล่าว่าตอนที่เขาสร้างวัดนี้มีมังกรปรากฏบนท้องฟ้าเหนือเมืองอาราชิยาม่าเขาก็เลยตั้งชื่อตามนั้นประวัติที่น่าสนใจอีกอย่างของวัดนี้ก็คือมีบัญชาจากโชกุนให้สร้างวัดเนี่ยให้กับจักรพรรดิที่โชกุนไปทำให้พ่ายแพ้แล้วก็สิ้นพระชนม์ไปเพราะว่าด้วยความเชื่อว่าการสร้างวัดให้ก็เป็นการไถ่บาปเป็นการสงบความขัดแย้งแล้วก็เป็นการปลอบวิญญาณจักรพรรดิให้เข้าสู่ความสงบค่ะเวลามาที่วัดนี้ก็อย่าพลาดนะคะจะต้องมาชมสวนโซเคนจิซึ่งเป็นสวนเซนที่ออกแบบโดยนักจัดสวนระดับตำนานตั้งแต่ศตวรรษที่14ค่ะก็คือตั้งแต่วัดสร้างมา700ปีเนี่ยส่วนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแบบแปลนไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบไปเลยถึงแม้ว่าอาคารของวัดนั้นจะถูกไฟไหม้หลายครั้งแล้วก็บูรณะมาแล้วมากมายทางซ้ายมือของคลิปที่เราเห็นก็คือป่าไผ่อาราชิยาม่านะคะที่อยู่บนเนินไปนิดนึงจริงๆเราสามารถเดินเชื่อมไปจากวัดเทนริวจิได้เลยแต่ว่าวันนี้วัยรุ่นของเราเริ่มจะเหนื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปในเมืองเกียวโตไปเช็คอินที่โรงแรมกันก่อนดีกว่าที่นี่โรงแรมเกียวโตยูเบลนะคะเขามีลานจอดได้เยอะอยู่30คันได้มั้งก็สามารถเอารถเข้ามาจอดเลยแล้วกดรับบัตรค่ะแล้วเดี๋ยวมีทางเข้าโรงแรมทางข้างหลังด้วยเดี๋ยวเราไปลองดูที่พักที่แพงที่สุดในทริปนะคะเพราะว่าโรงแรมที่เกียวโตก็ถือว่าราคาสูงที่สุดถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันค่ะเดี๋ยวเราจะนอนที่เกียวโตกัน2คืนนะคะห้องใหญ่หน่อยค่ะนึกว่าจองทวินเป็นดับเบิลแต่เป็นดับเบิลที่กว้างขวางอยู่ทำเลที่พักตรงนี้อาจจะไกลจากสถานีเกียวโตนิดหน่อยแต่ว่าเราก็มีรถส่วนตัวนะคะแล้วก็ที่จอดตรงนี้จ่ายเป็นรายวันสามารถเข้าออกกี่ครั้งก็ได้ใน1วันค่ะตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องพักผ่อนกันนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวได้เวลาไปกินบุฟเฟ่ขาปูกันแล้วค่ะอันนี้เป็นบุฟเฟ่ในโรงแรมนะคะโรงแรมจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีเกียวโตเลยถ้าใครขับรถมาก็มีที่จอดรถให้นะคะเราจองในเน็ตไว้ละเดี๋ยวขึ้นเว็บสำหรับการจองให้แล้วเขามีแบบส่วนลดผู้สูงอายุถ้าสมัคร
สมาชิกกับทางเครือโรงแรมมิโยโกะเนี่ยเขาลดให้คนละ1,000 เยนด้วยได้โต๊ะแล้วก็ไปดูลายอาหารกันหน่อยค่ะเริ่มจากปูไฮไลท์ของที่นี่นะก็จะเป็นปูซูไวหรือว่าปูสโนว์แครบค่ะซึ่งเขาบอกว่าเหมาะที่จะกินในฤดูหนาวเนี่ยแหละค่ะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปมีสเตชันเนื้อย่างนะคะซอสงาชิ้นนี้ดีกว่าลองรายอาหารเขามีเยอะพอสมควรนะคะเราอาจจะถ่ายมาให้ดูได้ไม่หมดเพราะว่าพอเราเริ่มมาตักคนก็เริ่มเยอะแล้วค่ะเดินวนสำรวจได้นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปชิมปูกันก่อนเลยดีกว่าค่ะและแน่นอนต้องเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดจากไทยมาจะอร่อยขึ้นไปอีกนะคะใช้ได้ไม่หวานเท่าปูสดแต่ก็ถือว่าเป็นปูแช่แข็งที่ใช้ได้อยู่ค่ะนั่งมึนกับการใช้ตะเกียบแกะปูอยู่ตั้งนานเขามีที่แกะปูนะคะวางไว้ให้อยู่นะหรือไม่ก็ขอที่พนักงานก็ได้นอกจากปูกล้ามปูนึ่งแล้วเขาก็จะมีเมนูปูอื่นๆด้วยนะคะนี่เป็นเหมือนกระแตงปู ถ้าคนไทยเห็นก็จะนึกถึงปูจ๋าโครเก้นะคะดังกระแตงข้างในก็จะเป็นครีมนะคะแล้วก็ข้างบนโปะชีสแล้วเบิร์นเนื้อแต่เหมือนเนื้อจะเหนียวเดี๋ยวลองดูกัน texture ตอนหั่นเหมือนเหนียวเนื้อค่อนข้างเหนียวหน่อยค่ะแต่จริงซอสอร่อยนะเป็นซอสงาที่แบบเปรี้ยวๆนิดนึงหวานๆมันแปลกดีจนเขาใช้ดีมีขนมจีบปูด้วยนะคะตะกี้ไปทำข้าวด้งมานะคะเขาก็มีปลาซาชิมิเนาะกินปูกันไปสักคนละ1 ตัวแล้วก็อาหารคาวอื่นๆอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวไปจัดของหวานกันต่อของหวานก็ละลานตาทีเดียวอันนี้มีตู้ไอติมด้วยนะคะรสวานิลลาเบอร์รี่กรีนทีสวีทโปเตโต้มีรสเกาลัดด้วยเดี๋ยวต้องหาชิมเรดบีนมัทฉะว้าวมีเบเกอรี่นะคะที่เอามาอบร้อนได้ด้วยเรากำลังอบเดนิชมัทฉะกับช็อกโกแลตอยู่มาถึงของหวานอันนี้มีไอติมตักมา3 รสค่ะถั่วแดงมันหวานแล้วก็ข้างในมีเกาลัดก็นี่ตระกูลเค้กนี่เหมือนจะเป็นเค้กส้มกับสับปะรดมีมัทฉะพุดดิ้งมีเค้กมัทฉะแล้วก็มีเค้กช็อกโกแลตเมื่อกี้เค้กชาเขียวชิ้นเล็กๆเราซัดไปหมดคำเลยอันนี้พี่เราครึ่งชิ้นเป็นไงคะครึ่งชิ้นก็ตาสว่างแล้วของเขาดีอูจิมัทฉะเค้กอูจิมัทฉะเข้มข้นมากเหมือนก้อนหนึ่งก็คือชาเขียวทั้งแก้ว เข้มมากจริงสมศักดิ์ศรีพุดดิ้งสมศักดิ์ศรีมั่งชัดเรียกได้ว่าขนมอะไรที่เป็นมัทฉะของที่เกียวโตนี่ไม่พลาดไม่อร่อยเลยนะคะคือดีหมดเลยแล้วก็เข้มข้นโอ้ถั่วแดงเล็กน้อยพุดดิ้งไม่เข้มเท่าพุดดิ้งไหลๆหน่อยแต่ก็อร่อยค่ะหอมคือไม่เสียศักดิ์ศรีเมืองชาเขียวจริงๆมื้อนี้นี่จัดเต็มกันทั้งของคาวของหวานเรียกว่า
น่าจะคุ้มค่ากับอาหารมื้อที่แพงที่สุดในทริปนี้แล้วล่ะไหนคะเปิดมาราคาเท่าไหร่นะคะ 29,000 ใครจ่ายครับมื้อนี้ 29,600 เยน ใครจ่ายคะ นะ ใครจ่ายคะ นี่ใครจ่ายคะ ป้าจ่ายก็ได้แต่ต้องออกเงิน อ่า แต่ขาอยู่นี่ อ่าโอเค ป้าเลี้ยงนะสรุปป้าเลี้ยงนะมือเนี้ย เหล่เลยตาเหล่เลย เลี้ยงก็เลี้ยงนี่ นี่เจ้ามือขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็เลยแชร์กันจ่ายไปนั่นแหละค่ะ อิ่มเสร็จก็มาช้อปปิ้งนะคะ ยังหารองเท้าออนต่อไป กลายเป็นของหายากยิ่งชาวไทยมาเยอะยิ่งหายาก เราจอดรถที่โรงแรมได้ฟรี3ชั่วโมงนะคะเหลือเวลาอีกประมาณ40นาทีได้ ก็เลยเดินมาช้อปปิ้งด่วนๆกันที่เอออนมอลล์ข้างๆที่นี่ดีนะคะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อคนก็ไม่เยอะมากเกินไปเราก็เลยจัดกันไปเบาๆคนละ1คู่แล้วก็ซื้อฝากอีก1คู่กลายเป็น5คู่ทำ tax refund ได้ด้วยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ใส่รองเท้าเบอร์5กันทุกคนเลยนะคะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้ที่เกียวโตเหมือนเดิมไปตะลุยวัดกันต่ออรุณสวัสดิ์เช้าวันที่3ค่ะเรายังอยู่กันที่เกียวโตเราจะพาไปตามล่าหาใบไม้เปลี่ยนสีกันต่ออาจจะไม่ใช่วัดที่ดังในหมู่นักท่องเที่ยวทัวร์มาลงเยอะๆอย่างวัดน้ำใสหรือวัดจิ้งจอกนะคะแต่ว่าถ้าถามชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่าใบไม้แดงต้องวัดนี้นั่นแหละตามมาดูกันค่ะเข้าไปข้างในเข้าไปเลยจ้ะทัวร์มาตั้ง4 คัน ใช่คนเต็มเลยนี่เขามาบ่นให้เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในได้กันนี่ยังไม่ถึงเวลาเปิด หรือเขาเลื่อนเวลาเปิดโอ้เราตั้งใจจะมาจอดที่วัดนันเซนจินะคะแล้วก็ดูเขาโบกให้เราอย่างแข่งขันปรากฏว่าโบกไปโบกมาคือโบกไล่ให้ออกจากวัดไปค่ะตอนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพีคเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้จอดรถของที่จอดรถวัดค่ะก็คงต้องจอดตรง ความสูง3 เมตรจอดตรงคนเดินตรงไหนอะไปข้างในงงไปงงมานะคะขับไปเรื่อยๆก็ไม่เห็นที่จอดที่เขาจะจัดให้สรุปก็คือวนกลับมาหน้าวัดเหมือนเดิมก่อนที่จะเข้าวัดนะคะจะมีลานจอดที่เห็นราคาแล้วก็ตกใจนิดนึงจอดไปเลยทั้งวัน 4,000 เยนนี่ช่องนี้ว่างเอาเลย ว่างนี่ ฉันเอาแล้ว ให้ดูค่ะว่าแฟลปมันจะยกขึ้นมาตะกี้ถ่ายไม่ทันตอนมันขึ้นพอเราเข้ามาจอดสักประมาณ5 นาทีมันก็จะยกขึ้นละลานเต็มเร็วมาก 4,000 เยนทุกคนสู้ตายพอเราเข้ามาปุ๊บก็เข้ากันมาอีกเกือบ10 คันปุ๊บเลยอ่ะนี่ร้านนี้อยู่ใกล้ประตูวัดสุดค่ะแต่ราคาสูงมากค่ะ 4,000 เยนต่อวัน24 ชั่วโมงในวันหยุดถ้าวันธรรมดา 2,000 เยนก็เรียกได้ว่าร้านนี้เป็นลานจอดที่ใกล้กับวัดนันเซนจิที่สุดนะคะเราก็เลยต้องเลือกอันนี้แหละวัดนี้อาจจะไม่ได้โด่งดังในสถานะใบไม้แดงสวยที่สุดแต่ว่าเขาอะเป็นวัดเซนที่อยู่เหนือต่อวัดเซนทุกวัดในเกียวโตค่ะเพราะว่าเมื่อวานเราไปเทนริวจิบอกว่าเป็นวัดเซนอันดับ1ใช่ไหมคะแต่ว่านันเซนจินั้นไม่ต้องจัดอันดับเพราะว่าเขาเหนือกว่าทุกคนมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเดิมนั้นเขาเป็นพระราชวังมาก่อนค่ะเดิมทีพระราชวังก็คือของจักรพรรดิคาเมยามะแต่ว่าพระองค์เนี่ยสละราชสมบัติแล้วก็ออกบวชจึงถวายพระราชวังให้เปลี่ยนเป็นวัดนั่นเองตะกี้บันไดขึ้นวัดมันสูงหน่อยนะคะเลยมีคนเจ็บขาไปแล้ว1ถึงแม้ว่าวัดนี้มันเป็นพื้นกรวดการเข็นรถเข็นเที่ยวอาจจะลำบากแต่อย่างน้อยรถเข็นก็เอามานั่งพักเป็นเก้าอี้ได้ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะว่าสมัยเมจิเนี่ยมันมีการปฏิวัติเพราะว่าเรียกว่าปฏิวัติให้ญี่ปุ่นเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมกับนานาชาติกับฝรั่งอะไรเงี้ยสะพานอะควาดักหรือว่าสะพานส่งน้ำเนี่ยนะคะ
อาจจะดูขัดว่าเอ๊ะทำไมมาอยู่ในวัดญี่ปุ่นได้ จริงๆแล้วอันนี้สร้างขึ้นในสมัยเมจิ รัฐบาลเนี่ยใช้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมค่ะ คือส่งน้ำจากทะเลสาบบิวะเข้ามาในเมืองเกียวโต เขาตัดสินใจสร้างที่วัดเพราะว่าอยากให้ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ด้วยกัน แล้วก็บอกว่าเกียวโตนั้นต้องก้าวสู่ความทันสมัยแม้อยู่ท่ามกลางอดีต ถึงแม้ว่าจะมีพระญี่ปุ่นหรือว่าประชาชนไม่เห็นด้วยกับการสร้างในตอนแรก แต่ว่าเขาก็ยอมเพราะว่าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับเมืองเกียวโต และสุดท้ายสะพานส่งน้ำอันนี้ก็กลายมาเป็นภาพจำอันหนึงของวัดนันเซนจิค่ะ สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้ค่ะ บนสะพานเนี่ยน้ำมันจะไหลอยู่ด้านบนสุดของสะพานนะคะ ซึ่งเขาจะต้องดีไซน์ให้มันมีความลาดเอียงที่เหมาะสม ให้มันใช้แรงโน้มถ่วงอย่างเดียวในการที่น้ำจะไหลจากทะเลสาบนำเข้ามาสู่เมืองเกียวโต แล้วสิ่งนี้ยังใช้งานอยู่ณปัจจุบันด้วยนะคะ จากวัดนันเซนจิ เดี๋ยวเราจะพาไปยังวัดที่คนญี่ปุ่นบอกว่าใบไม้แดงต้องเอคันโดะค่ะ เดินไปประมาณ 400 เมตร ทางเดินในวัดที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้รถเข็นเราว่าก็ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ อาจจะใช้วิธีเหมือนเราก็คือช่วงไหนที่เข็นได้ก็จะให้วัยรุ่นนั่งพักแล้วก็นั่งรถเข็นหน่อย ในวัดเอคันโดะกัน จอดให้คุ้มเลย 4,000 เยน 800 900 มาถึงแล้วค่ะ วัดที่เป็นที่มาของคำว่าโมมิจิวะเอคันโดะหรือว่าแปลตรงตัวว่าใบไม้แดงต้องเอคันโดะเพราะเขาว่ากันว่าที่นี่ปลูกเมเปิลหลายพันต้นนะคะ แล้วก็เป็นวัดแรกๆในเกียวโตเลยล่ะที่ปลูกเมเปิลเป็นสวนหลัก เขาบอกว่าใบไม้เปลี่ยนสีมันจะแดงตั้งแต่ทางเข้า แดงล้อมอาคาร แดงสะท้อนสระน้ำเรียกว่าความแดงนั้นสะใจเต็มที่แน่นอน ลองตามมาพิสูจน์ความแดงของใบไม้ที่นี่กันนะคะ วัดนี้จริงๆแล้วมีชื่อทางการว่าเซนรินจิค่ะ แต่ว่าคนทั้งเกียวโตและนักท่องเที่ยวก็ตาม ก็รู้จักในชื่อวัดเอคันโดะซึ่งมีที่มาจากชื่อของเจ้าอาวาสคนที่สำคัญที่สุดของวัด ที่ท่านเอคันโดะเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าอาวาสที่มีความสำคัญก็คือ เขาเป็นเจ้าอาวาสที่มีความเมตตาช่วยเหลือคนจน แล้วก็เปิดวัดให้คนทั่วไปเนี่ยเข้ามาศึกษาเล่าเรียนได้นั่นเอง และเมื่อมาที่นี่ที่พลาดไม่ได้คือต้องเดินเข้ามาในอาคารนะคะ ที่ทุกคนถอดรองเท้าแล้วใส่ถุงพลาสติกหิ้วมาอาคารเนี้ยเพราะว่าจะต้องมาดูพระอมิตภะผู้หันหลังมอง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่หันหน้าไม่ตรงค่ะ จะเหลียวหลังมามอง มีท่าทางเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ซึ่งเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพบันทึกภาพมานะคะ ต้องมาดูด้วยตัวเองในอาคารอันนี้แหละค่ะ นอกจากนี้เขายังมีเรื่องเล่าในตำนานที่ดูมีอภินิหารนิดนึงนะคะ ก็คือเดิมทีพระพุทธรูปอมิตภะอาจจะมองหน้าตรงนะ แต่ว่าระหว่างที่พระเอกคันท่านเจ้าอาวาสกำลังเดินจงกรมอยู่ พระอมิตภะเนี่ยได้หันหน้ามา แล้วบอกว่าท่านเอกคันท่านก้าวช้าเกินไปนะ เหมือนว่าเร่งให้ชาวพุทธและท่านเอกคันเนี่ยก้าวสู่หนทางแห่งธรรมให้เร็วขึ้นนี่ครึ่งเช้าวันนี้เราเที่ยวชมใบไม้แดงกันอย่างจุใจนะคะ วัดเอคันโดะก็สวยมากๆตามที่เขาเล่าลือกัน เดี๋ยวเราไปหาอาหารกลางวันทานกันแถวๆวัดนันเซนจิเนี่ยแหละค่ะเซิร์ชใน Google Maps เจอร้านนี้คะแนนรีวิวดูดีมากๆนะคะ เลยลองมาดูกัน ยืนต่อคิวไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คะแนนรีวิวใน Google เนี่ย 4.8 ใช่ไหม ไปดูคะแนน Tabelog ก็ดีมากๆเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าพอไปจิ้มดูบรรยากาศในร้านใน Tabelog โอ้มันเป็นนั่งพื้นค่ะ วัยรุ่นเรานั่งไม่ได้ เราก็เลยต้องสละสิทธิ์เปลี่ยนร้านนะคะ ถ้าใครได้มาชิมมาเล่าให้เราฟังหน่อยนะ เขามีทั้งพวกโซบะ อุด้ง ข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าไก่ แล้วบอกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆโฮมคุก ดูน่าทานทีเดียวค่ะ ของเราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าเดี๋ยวเราขับออกจากที่จอดแล้วค่ะ แล้วกลับไปแถวโรงแรม เห็นมีร้านราเมงร้านหนึ่งดูใช้ได้อยู่พามาดูวิธีการจ่ายค่าที่จอดรถก่อนจะออกนะคะ หลักๆเนี่ยบางตู้มันไม่มีภาษาอังกฤษมันก็จะยากหน่อยนะ อย่างตู้เนี้ยก็คือหลักๆวิธีการก็คือต้องกดเบอร์ช่องที่เราจอดนะคะ แล้วก็กดไปที่การจ่ายเงิน เราอาจจะต้องใช้แอป Google Translate มาช่วยแปลนิดนึงนะ ในตู้ไหนที่มันไม่มีภาษาอังกฤษกำกับอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การจ่ายโดยมากตู้ส่วนมากจะรับทั้งเงินสดแล้วก็บัตรเครดิตค่ะเราบัตร Travel Card ก็ใช้ได้นะไม่มีปัญหา
แต่บางครั้งเขาจะชอบถามว่าเวลาจ่ายแล้วอะจะรับใบเสร็จหรือไม่รับใบเสร็จบางทีเราอ่านไม่แล้วเรากดผิดกลายเป็นไม่รับใบเสร็จเราก็จะงงๆว่าเอ๊ะตกลงเราโดนตัดเงินไปหรือยังก็อาจจะต้องเช็กในแอปของบัตรเครดิตบัตร Travel Card หรือว่าก็ไปดูว่าไอ้ที่กั้นรถเราน่ะมันลดตัวลงหรือยังขากลับไปแถวโรงแรมจากวัดนันเซนจิเนี่ย Google มันพาเรามาทางขึ้นเขาแล้วก็ดูเป็นชนบทมากๆเลยนะคะไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในเมืองเกียวโตนะเนี่ยจริงๆในแผนเที่ยวที่เราแพลนไว้เลยเนี่ยตอนกลางวันเราจะไปกินร้านราเมงที่เป็นได้รางวัล Michelin เป็นร้านดังแต่ว่าโดยเวลาที่เราใช้กับการดูใบไม้ไปนานก็เลยไม่น่าจะไปต่อคิวทันเวลาที่เพื่อนๆหาร้านในญี่ปุ่นอย่าลืมดูนะคะว่าเขามีปิดในรอบเที่ยงรอบบ่ายหรือเปล่าสำหรับร้านนี้ที่เราเลือกมานะคะก็คืออยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยแล้วก็คะแนนรีวิวใช้ได้ไม่มีการพักปิดรอบบ่ายมีเปลี่ยนภาษาได้นะคะกดตรงนี้เลือกภาษาอังกฤษนอกจากราเมงแล้วนะคะร้านนี้ยังมีข้าวผัดที่ดูน่ากินมากๆแล้วก็มีมาโผโทฟุเมนูโปรดของเราซึ่งเขามีการเอามารวมคอมไบน์เป็นเซตด้วยนะเราสามารถสั่งเซตที่มีทั้งราเมงทั้งข้าวมาแชร์กันได้นะคะเขาก็ไม่ได้ว่าเราตัวหมาโผโทฟุเรามีเรื่องมาเล่านิดนึงค่ะก็คือเราเพิ่งรู้ว่าเขาใส่พริกเสฉวนเข้าไปใช่ไหมซึ่งมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งอันเดียวกับที่เขาใส่ในพวกน้ำมันหม่าล่าตัวพริกเสฉวนนี่แหละเป็นตัวทำให้เราลิ้นชาเวลาที่เรากินหม่าล่าอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะพอเขายกตัวข้าวผัดมาเนี่ยกลิ่นวอล์กมันหอมเตะจมูกเย้ายวนใจมากๆจนกระทั่งวัยรุ่นเนี่ยถามว่าทำไมสั่งข้าวผัดมาเป็นจานเล็กทำไมไม่สั่งจานใหญ่จนต้องบอกว่ามีจานใหญ่อีก1จานนะคะเขาคิดว่าข้าวผัดกลิ่นนี้มันแบบอร่อยแน่นอนชิมเกี๊ยวซ่าก่อนร้อนไหมคะร้อนนะคะนี่ข้าวผัดหอมฉุยค่ะถ้ากล้องมีกลิ่นชิมข้าวผัดก่อนเลยค่ะหอมยั่วยวนโอ้หอมกระทะมากใช่ที่ต้องยกให้เป็นประทับใจ number 1เนี่ยก็คือข้าวผัดนะคะแต่ว่าอาหารอย่างอื่นก็ดีเหมือนกันนะทั้งราเมงเกี๊ยวซ่าฮาโปโทฟุเรียกว่าเป็นของดีที่อยู่ใกล้โรงแรมมากๆจนเกือบมองข้ามไปเลยล่ะค่ะตอนบ่ายเรากลับไปพักผ่อนที่โรงแรมพักนึงแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเย็นออกไปเที่ยวกันต่อนะคะเราจะมาเที่ยวนิชิกิมาร์เก็ตกันค่ะอันนี้คือภาพที่จอดรถที่นิชิกินะเราปักหมุดขึ้นชื่อสถานที่ไว้ให้แล้วนะคะค่าที่จอดรถที่นี่นะคะครึ่งชั่วโมง200เยนและสูงสุดในวันหยุดไม่เกิน 2,000 เยนค่ะแค่ไม่กี่เมตร100 เมตรก็ถึงเห็นป้ายเลยตลาดนิชิกิก็คือถนนที่ขวางหน้าเราอยู่ค่ะก็คือตลาดนิชิกิทั้งหมดตลาดนิชิกิเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าครัวแห่งเกียวโตเลยนะมีอายุมามากกว่า400 ปีแล้วเริ่มตั้งแต่สมัยเอโดะเลยค่ะตลาดแห่งนี้ก็ทอดยาวเป็นระยะทางประมาณเกือบกิโลเมตรเลยนะคะเราจะเห็นร้านที่เป็นทั้งร้านขายวัตถุดิบที่นำไปปรุงอาหารของพื้นเมืองวัตถุดิบพื้นเมืองผักผลไม้อะไรต่างๆตลอดไปจนอาหารที่พร้อมทานมันมีทั้งขนมทั้งคาเฟ่ของฝากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคนท้องถิ่นแล้วนักท่องเที่ยวต่างก็หลั่งไหลมาที่ตลาดนิชิกิแห่งนี้ด้วยกันหมดเลยค่ะนี่ปลาร้านเมื่อวานที่นี่มีไส้สตรอเบอรี่ด้วยมันก็มี คนขายร้านนี้เขาออกมาชวนให้ชิมโฮตาเตะร้านเขาแล้วบอกว่ามีซอสที่ทำเองสูตรพิเศษนะคะก็เลยต้องชิมซะหน่อยปรากฏว่าหอยร้านนี้ยังรู้สึกว่าเหนียวไปนิดนึงค่ะอาจจะเพราะว่าเขาต้มไว้นานไทยแลนด์อ๋อจบไทยแลนด์อ๋อ
ร้านนี้เราเคยชิมครั้งแรกตอนข้างบนฮาคุบะจำได้ไหมคะเมื่อ2 ปีที่แล้วเป็นร้านเบเกอรี่ที่เราทานเป็นอาหารกลางวันวันนี้เลยมาซื้อเก็บไว้เป็นอาหารเช้าพรุ่งนี้กันค่ะร้านที่เราหมายมั่นปั้นมือจะมากินขนมรอบบ่ายกันที่ตลาดนิชิกิเนี่ยนะคะก็คือร้านนี้เลยนะเพราะเป็นร้านเฉพาะทางขนมถั่วดำค่ะคุโระมามิ ชั้น2ของร้านเนี่ยเขาจะเป็นคาเฟนะคะมีทั้งอาหารแล้วก็มีขนมซึ่งเราว่ามันมีเนี่ยน้ำแข็งใสซอฟต์เสิร์ฟรสชาเขียวรสถั่วดำน่ากินมากๆแต่ว่าปรากฏว่าร้านมีกฎว่าจะต้องสั่ง1คน1เมนูค่ะเราคิดว่าเราทานไม่หมดแน่ๆเพราะขนมเขาถ้วยใหญ่นะก็เลยเป็นอันว่าอดไปเราเดินกันไปต่อนะคะจนกระทั่งถึงปลายตลาดนิชิกิเราจะได้พบกับศาลเจ้านิชิกิเทมมังกุที่เป็นศาลเจ้าลัทธิชินโตมีเทพเจ้าแห่งการเรียนรู้ความรู้การสอบที่เรียกเทพองค์นี้ว่าเทพเทนจินค่ะเป็นศาลเจ้าที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวายของเมืองจริงๆแม้ว่าองค์เทพเทนจินเนี่ยจะมีความโดดเด่นเรื่องการเรียนนะคะแต่คนที่มาขอก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนักเรียนนะคะก็จะมีคนที่มาขอเรื่องการงานการค้าขายสติปัญญาอยู่เยอะแยะเลยล่ะไหว้พระขอพรแล้วก็อย่าลืมมารูปปั้นวัวนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ประจำองค์ของเทพเทนจินนะเขาเชื่อว่าถ้ารูปหัวก็ฉลาดการเรียนดีรูปตาก็สายตาดีถ้ารูปตัวก็จะมีสุขภาพที่ดีค่ะเดินต่อออกจากตลาดนิชิกินะคะเราก็จะเข้าสู่ย่านคาวารามาชิซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งที่โด่งดังของเกียวโตอีกแห่งหนึ่งแล้วเราขอพรมาแล้วเราต้องลองเสี่ยงโชคกันนิดนึงนะกับกาชาปองรูปฟันอันนี้ได้ตัวอะไรฮึบเฮ้ยชุบเห็นเหงือกแล้วเดี๋ยวดูสิเหงือกไงเหงือกได้เป็นตัวเดียวที่ฟันผุนะคะแต่ก็เป็นตัวที่เราอยากได้ที่สุดเลยล่ะสมใจแบดฟันผุต่อจากร้านกาชาปองเราจะขอไปลองดูขนมอีกร้านหนึ่งที่หมายมั่นปั้นมือค่ะคือร้าน I am Donut เขาเป็นร้านโดนัทคิวยาวที่มาจากฟุกุโอกะแล้วก็ไปประสบความสำเร็จที่โตเกียวนะคะเพิ่งมาเปิดสาขาใหม่ที่เกียวโตเหมือนจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูเรามาถึงประมาณสักเกือบ5 โมงยังไม่ถึงเวลาปิดของร้านค่ะแต่ว่าร้านเขาขายโดนัทหมดแล้วมีผู้คนที่มาผิดหวังเป็นเพื่อนเราเต็มไปหมดเลยนะวันนี้เรียกได้ว่าเราไม่มีดวงด้านขนมค่ะเราไปทานมื้อเย็นอาหารคาวของเราต่อเลยก็ได้มื้อเย็นวันนี้เรามาทานโอโคโนมิยากิกันค่ะถึงแม้ว่าเขาจะคิดค้นเกิดขึ้นที่เมืองโอซาก้านะแต่ว่าเกียวโตก็ถือว่าอยู่ข้างๆกันได้รับอิทธิพลอาหารมาเหมือนกันน่าจะอร่อยใช้ได้เหมือนกันแหละจานแรกที่สั่งแล้วก็มาเร็วก็คือยากิโซบะหมูนะคะจานนี้ถือว่าผ่านนะคะผัดเสร็จใหม่ๆอร่อยหอมเลยโอโคโนมิยากิมาแล้วค่ะจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นอาหารที่เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2นะเพราะว่าข้าวขาดแคลนเขาเลยต้องหาวิธีทำอาหารจากแป้งขึ้นมาเอามาลูกขิงไหมคะอร่อยเนื้อเหนียวหน่อยมีเท็กเจอร์ให้เคี้ยวมื้อนี้อิ่มอร่อยนะคะถ้าใครอยากหาอาหารราคาสบายกระเป๋าเราว่าร้านโอโคโนมิยากิเป็นอีกช้อยส์หนึ่งที่ดีเลยแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปพักผ่อนตอนหน้าเรายังไปเที่ยวกันต่อค่ะเมืองแรกที่ไปก็คือเมืองอุจิเมืองต้นตำรับชาเขียวชั้นดีของญี่ปุ่นแล้วก็ได้ไปทานอาหารที่ปรุงบนเตาไอโรริเตาแบบญี่ปุ่นโบราณอีกด้วยนะคะแล้วตอนบ่ายแก่ๆเราค่อยเดินทางไปยังเมืองหลวงที่เก่ากว่าเดิมเก่ากว่าเกียวโตอีกก็คือเมืองนารานั่นเองและวันถัดไปนะคะเราจะวนกลับไปยังโอซาก้าไป
ไปเที่ยววัดที่ปีนี้เราว่าคนไทยมาเยอะมากๆ นั่นคือวัดดารุมะนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ก่อน ตอนหน้าจะได้ไม่พลาดมาเจอกันอีกนะคะ และใครที่ชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ